ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่รายการ New A นะครับวันนี้มาทำไมครับ EP 3นะ EP นี้เมื่อ EP ที่2นะได้ของเทพเจ้ามาโบได้ตัดต่อด้วยนี่นะนี่ไม่ใช่ของเทพเจ้านี่ก็มืดพอตัวแล้วผมก็ขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับผมเราเจอกันพรุ่งนี้เรื่องเลยวันนี้ไปไหนดีนะไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวสวยนะว่าไปตักน้ำจ้ะตกเฉยเลยนะครับผมมีเสียงให้เขาก็ขอไปด้วยคนเยอะไม่ได้คนที่บ้านนะคนข้างนอกอะเยอะมากเขามาคลิปคนเดียวนะเพื่อโอ้ยอาบน้ำก่อนดีกว่าเสียงแหบแบบไม่ได้หรอได้นะตรงนี้มันเดี่ยวน้ำนะตรงนี้เลยอาบน้ำตรงนี้แหละอาบน้ำเลยเดี๋ยวเห็นนี่คนไปใจอยู่ตรงนั้นเอาก่อนเอาเสร็จแล้วขอแปรงฟันด้วยอันนี้จะไปตกปลาของเต็มตัวหมดเลยข้าวก่อนนี้ได้ปุ๊กอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่ซอสอะมันไม่ใช่ซอสคืออะไรอะไอ้นมกันอะแล้วก็ไม่มีคำสติกด้วยจะเป็นซอสก็ยังดีนะที่ยังไม่ได้ย่างที่ไม่ได้กินนะแบบใส่กาแฟแล้วว่าเราทำรองเท้าก่อนนะนี่อันแล้วทำอะไรได้บ้างนะเสื้อทำได้ไหมเสื้อผมต้องการเสื้อนะนี่นะผมก็ขาดที่เลยทำหมวกแบบนี้ด้วยทำหมวกแค่นึงแค่เลยผมต้องกำเท่กว่าบูทมาจะใส่บูทแล้วปรับจะได้กันตกนะจะได้กันเหนียวพอดีผมปิดเสียงไมโครไปนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันจะเสียงดังนะไปก่อนปะตกปลาดีกว่าวันอาจจะนั่งตกปลานะบางทีได้2 ดีนะแต่บางวันก็ผมจะไม่กดเบื่อให้ดูนะแล้วทุกคนจะน่าเบื่อแทนนะก็ผมทำไปเรื่อยนี่น่าจะทำยาวไหมเนี่ยน่าจะไม่ยาวนะมาแล้วไม่ทันผมต้องกายดีๆนะที่มชานี่มันหอมเกินชื่อช้าๆปั๊มมันจะไม่ชุ่มแบบมาเร็วมากโอเค3 ตัวอันนี้ก็ถึงนะให้บอกให้ถึงได้ตัวแล้วเห็นไหมดีจังผมชอบนะนั่งตกปลานี่สบายแล้วนะก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะจบคลิปแล้วนะไอตัวเมื่อกี้นี่ได้3 ตัวแล้วเดี๋ยวโทษผมจะเก็บไว้เฉยโถทิ้งลงไปทำไมเนี่ยดูว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะหายไปไหนเลยโถหายไปไหนเลยวะหายไปจริงด้วยหายมันหายไปไหนวะเนี่ยช่างมันจะจับประดับไม่น่าทิ้ง
เราจะลงไปฟักปลาหมึกกันนะฮะได้อีกปลาหนึ่งตัวแล้วเอ้ยปลาการ์ตูนโอกาสจะได้นะวันนี้มันจะทำคลิปรักในหลวงด้วยนะจะมี EP ก็คือ EP รักในหลวงเป็น EP ในวันนอกจะอีปลาหมึกอย่างนี้สิดึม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 เรียบร้อยนะได้ปลาหมึกมาตัวหนึ่งใส่ไม่เอาผมรู้วิธีใส่นะเพื่อเจ้าอุ๊บนี่นะไม่เอาอ่ะอุ้ยแกนะแกนี่นะอยากจะให้เขาได้เสียงสีดำมาแล้วเริ่มจะไม่มีเสียงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็เปิดหน่อยโอ้เปิดไม่ได้เยอะเกินก็สำหรับคราวนี้นะขอตัวลาไปตูนนะลาไปก่อนครับบาย